2 อย่างด้วยกันนะครับทุกคนจะต้องเซเลบรตนะเฉลิมฉลองไปด้วยกันนะครับคือเดี๋ยวเราจะมีการแสดงพลุนะอันนี้ยังไม่ใช่นะอันนี้มันแค่แบบไฮไลท์นะจิ้นเอาจิ้น เดี๋ยวจะขอเชิญนะคะคณะรัฐมนตรีครับผู้บริหารศิลปินนักแสดงทุกท่านชมดูด้านล่างเวทีกันต่อเลยนะจะเห็นภาพสวยๆมาฉากของเราเป็นวัดตัวด้วย ถูกต้อง นะคะ เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาพิเศษนี้นะคะ so now ladies and gentlemen after we join in singing the song New Year Blessing together and we're already in the new year right are not over yet after this set of fireworks we still have about 9 acts of fireworks going on right นะคะเราจะให้ผู้ชมนะคะการแสดงพลุสยามสปารอยยิ้มแห่งสยาม9 องค์และ10แล้วก็มีโดรน แล้วก็ต่อด้วยโดรนแปลอักษรจะเป็นยังไงผมบอกพิธีกรยังไม่เคยเห็นเลย เราต้องลงไปชมด้านล่าง ไปพร้อมๆ กั กัน น นะ นะ ครั คะ บ ผู้เกียรติทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมโชว์พร้อมกัน Let's enjoy the show ขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อย